ย้อนอดีตก่อนเกิดพายุเก งูเหลือมยักษ์เลื้อยพันรูปปั้นเสด็จเตี่ยจากเหตุการณ์พายุปาบึกพายุโซนร้อนลูกใหญ่ที่เข้ามาถึงประเทศไทยจนกลายเป็นที่ฮือฮาแต่รู้หรือไม่เมื่อ20 กว่าปีก่อนในวันก่อนที่จะเกิดเหตุพายุใต้ฝุ่นเกซึ่งเป็นพายุลูกใหญ่ที่สุดและสร้างความเสียหายอย่างหนักในจังหวัดชุมพรได้เกิดสัญญาณเตือนบางอย่างที่ชาวบ้านต่างพูดถึงกันนั้นก็คือมีงูเหลือมตัวใหญ่จำนวนมากขึ้นไปพันอยู่บนรูปปั้นกรมหลวงชุมพรและไม่นานก็เกิดพายุขึ้นซึ่งเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากโดยทางด้านสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่าสลาวุธฉิมปานได้โพสต์ข้อความดังต่อไปนี้เรื่องแปลกแต่จริงพี่น้องครับเคยได้ยินแต่เรื่องเล่างูเหลือมขึ้นกรมหลวงชุมพร20 กว่าปีก่อนที่จังหวัดชุมพรบ้างปะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเพิ่งจะได้เห็นภาพก็วันนี้แหละครับเห็นแล้วขนลุกสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเห็นภาพดังกล่าวกับสิ่งที่น่าแปลกและน่าอัศจรรย์มากๆทั้งนี้ยังได้มีชาวโซเชียลจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังต่อไปนี้เช่นก่อนที่พายุเกจะเข้าประมาณ1 วันไม่ได้แค่มีงูเหลือมตัวเดียวแต่ยังมีอีกหลายร้อยตัวทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากsiyamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวคนนะคะรักทุกคนค่ะ